ไลฟ์สไตล์หนองจอกแมตกิโลนะ100 โล90 ตัวสมาชิกประมาณ20ถึงไหมเนี่ยบ่อนี้ซะด้วยโอ้ยพันไปไกลก็ตีละครั้งแล้วพ่อหนูที่เดิมเลยว่ะแม่งที่เดิมเลยสองฝั่งเลยนะไม่เกี่ยวสองฝั่งเลยนะทั้งสองฝั่งถ้าต่อก็ไม่เอาปลาอยู่แล้วไม่เอาเอาดิอ้าวนี่ก็โดนใจเย็นกัดเว้ยอะไรกัดเก่าอ้าวอยู่ฝั่งหนูเลยอ่ะก็ถึงไม่ได้นะครับมาเป็นจบแล้วเรายังเลยก็มากันหมดแล้วฝั่งนู้นเลยเหรอป้อนให้ถึงปากเสาไม่มีเลยไปสิครับรออะไรไปสิครับตัวอาหารเลยต้องล้างอุ้ยลื่นขอแจมหน่อยมาตอนตลาดวายอีกแล้วมึงเราสองตัวแล้วอะไรอ่ะนะแจ็คล้วงหน้าบ้านเลยไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมก็มาแล้วไม่ไก่แม่งถัดมาฝั่งนี้ต่อฝั่งนู้นกัดหน้าตลิ่งไงถ้าเลยมาฝั่งนี้แม่งกัดนั่นไงต่อมาแล้วดีนะดีจานปลาใหญ่เลยจานรอดแล้วโว้ยเฮ้ยใครก็ไม่มีใครแห้วหรอก
ใครเนี่ย3เข้าไปแล้วเอ้ากัดยังไงวะโทษนะครับเอ้ยโทษครับบอกรักคือ ตัวที่2อยู่ไหน ตัวที่ 2อยู่น้ำหลุดไปแล้วไม่เหรอ หลุดดิ เห็นนะ เข้าสายเขา อ๋ออยู่มุมบ่อนี่เอง แรก นาทูลก็โดนแล้ว จะย้ำเพื่อ ย้ำมันหลุด เอาเกือบได้ ปลามีมันต้องกัด โอ้ปลาเยอะแยะ หลายตัวนะอยู่ตรงนั้นเลยปลาเนี่ยโทษนะครับ น้ำมันไม่ปลดเหยื่อ ฮะ ไม่ปลดเหยื่อปลามัน นี่ไงกำลังจะมา น้ำส่งคืนเลยนะทุกตัวเลยอะ เมาไงวัดช้าความรู้สึกช้าไปหน่อย แก่แค่ไหน หัวงอกอ่ะ หัวงอกนั่งขอบบ่อเดี๋ยวรอดปะเนี่ยไม่รอดแน่เลยว่ะพี่ตัวนี้ไม่รอดหรอกแก้ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ เดี๋ยวผมจัดการ ไหนไปนะ นั่นแหละ โดนกันหมดมั้งวันนี้ คนละ2 ตัว 3 ตัว น่าจะรอด กัดทั่วบ่อเหมือนกัน อันนะต่อ ฮะ อัน อะไรปลาเหรอ 2 อันใช่ไหม 2จ้ะ ครบ2 ตกอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวไม่มีเหลือไว้เก็บ น้ำเช้า2 เก็บสัก4 เหลือเกินจานเอา4เดียว4เลยเหรอแก้ว4 ตัวเลยเฮ้ยตกใจเลยอ่ะ
าตา เดี๋ยวหลุดขอบคุณครับ ตัวที่3 หน้าบ้านเลยเนี่ย โอ้โห เลือดท่วม ต่อหนีทำไมอ่ะ ขอบคุณครับ อย่าดื้อ ขอบคุณครับตัวที่ 4 ขอบคุณมากครับนะ แท็กโดนแล้ว เขียวอี เขียวอี อ้าว ยกมือโบกบอกด้วยแบกคอเหรอ มันหลุดปากสวิงไม่เอานะ พูดจริงมีประวัตินะดูคลิปอยู่นะหลานนะ อุ้ยปลายปาก เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ครับ 8 นาทีกี่ตัวดีนะต่อ ไอ้เหี้ยคันแทบหลุดมือ ว้าวไปสักทีเลยอ่ะ5 โมงครึ่งนี่เหรอ เฮ้ยเหี้ยเกี่ยวตัวมั้งนึกว่าติดหญ้ามันดิ้นดึงออกไปเลย ว
มึงต้องโดน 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 ดูแรงแรง แรงดีจริงๆหูลงคอ มิดคอ ยอมเถอะ มึงต้องโดนแหม หลับหรือว่าจะหลับหรือเปล่า โอ้ยเกี่ยวอยู่หน่อยเดียว